คุกไปอีกรายแล้วค่ะสำหรับแนวร่วมกลุ่ม3นิ้วโดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่าศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาจำคุก3ปีกับขนุนศิรภพนักศึกษาปริญญาโทอายุ23ปีในคดีมาตรา112ปราศัยในม็อบ18พฤศจิกาไปราษฎรประสงค์เมื่อปี63แต่ศาลลดโทษให้1ใน3เพราะเห็นว่าให้การเป็นประโยชน์เหลือจำคุก2ปีไม่รอลงอาญาส่วนข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบชุมนุมศาลพิพากษาว่าไม่มีความผิดเพราะไม่ใช่ผู้จัดการชุมนุมขณะนี้อยู่ระหว่างการรอฟังคำสั่งการยื่นประกันตัวศิรภพระหว่างอุทธรณ์คำพิพากษาก่อนจะออกไปจากห้องพิจารณาขนุนได้ฝากข้อความเผยแพร่ต่อสาธารณะว่าแม้ว่าคำตัดสินจะเป็นเช่นนี้แต่การเดินทางยังไม่สิ้นสุดกรณีนี้เดิมมีผู้ถูกดำเนินคดีทั้งหมด2รายได้แก่ศิรภพจำเลยที่1และจัสตินชูเกียรติแสงวงศ์จำเลยที่2แต่ในนัดสืบพยานจำเลยครั้งแรกศาลมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีในส่วนของชูเกียรติออกไปเนื่องจากไม่เดินทางมาศาลสำหรับเหตุในคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่18พฤศจิกายนปี63ศิรภพและชูเกียรติได้เข้าร่วมการชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์ก่อนมีการเดินขบวนไปยังหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติการชุมนุมดังกล่าวจัดขึ้นภายหลังเจ้าหน้าที่เข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่จะไปชุมนุมที่หน้ารัฐสภาในวันที่17พฤศจิกายนปี63ในการชุมนุมดังกล่าวผู้ชุมนุมผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยบนรถบรรทุกติดเครื่องขยายเสียงระหว่างการเคลื่อนขบวนโดยศิรภพได้กล่าวถึงบทบาทของกษัตริย์ที่มีต่อระบอบประชาธิปไตยของไทยบทบาทที่เกี่ยวข้องกับการเมืองการโอนย้ายกองทัพเป็นของส่วนพระองค์สถานะของประชาชนที่สัมพันธ์กับสถาบันกษัตริย์เมื่อวันที่6พฤษภาคม64ศิรภพและชูเกียรติได้ถูกพนักงานอัยการสั่งฟ้องทั้งสิ้น3ข้อกล่าวหาได้แก่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ฝ่าฝืนพรบชุมนุมสาธารณะพ.ศ. 2558และพรกฉุกเฉินหลังศาลรับฟ้องทนายความได้ยื่นประกันตัวศิรภพด้วยเงิน 150,000 บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์ต่อมาศาลยกคำร้องขอประกันตัวโดยให้เหตุผลว่าพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาพยานหลักฐานที่ปรากฏและพฤติการแห่งคดีตามคำฟ้องโจทก์และเห็นว่าศิรภพถูกฟ้องในความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติและคดีมีอัตราโทษจำคุกสูงกรณีนี้มีเหตุเชื่อได้ว่าหากปล่อยชั่วคราวจำเลยที่1อาจก่อเหตุในลักษณะเดียวกันกับที่โจทก์ฟ้องคดีนี้ซ้ำอีกแม้ในความเป็นจริงศิรภพถูกกล่าวหาตามมาตรา112ในคดีนี้เพียงคดีเดียวต่อมาในวันที่9พฤษภาคมปี64หลังการไต่สวนคำร้องประกันตัวในวันก่อนหน้าคือ8พฤษภาคม64ศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวศิรภพโดยกำหนดเงื่อนไขไว้ว่าห้ามทำกิจกรรมหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่สร้างความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ห้ามเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาลและให้มาศาลตามกำหนดนัดทุกนัดทำให้ศิรภพถูกขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทั้งหมด4วันก่อนถูกปล่อยตัวภาพรวมการสืบพยานศิรภพให้การปฏิเสธข้อหา112โดยระบุว่าปราศัยเกี่ยวกับบทบาทของกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยและสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตามความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาไม่ได้มีเจตนามุ่งร้ายและให้ความเคารพต่อสถาบันกษัตริย์เฉกเช่นบุคคลทั่วไปต่อมาศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความว่าด่วนศาลส่งคำร้องประกันขนุนศิรภพคดีมาตรา112ให้ศาลอุทธรณ์สั่งทำให้ต้องถูกควบคุมตัวส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปก่อน 2-3 วันเพื่อรอฟังคำสั่งและล่าสุดมีรายงานว่าศาลอุทธรณ์มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวในคดีมาตรา112ของขนุนศิรภพเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงเกรงว่าจะหลบหนีให้ยกคำร้องแม้ว่าในคำร้องขอประกันตัวได้ระบุชัดเจนว่าขนุนยังเป็นนักศึกษาและกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาโทเท่านั้นไม่เคยมีพฤติการหลบหนีก็ตามทำให้ศิรภพต้องถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ